คุณมารณรงค์ให้เราลดใช้พลาสติกไม่รับถุงพลาสติกขายถุงพลาสติกอย่างนี้นายทุนได้ประโยชน์สิก็แยกขยะสิก็ส่งไปรีไซเคิลสิก็แก้ปัญหาได้แล้วนี่ไม่จบหรอคือการรีไซเคิลน่ะมันมีแค่วัน 9% นี้เนาะดังนั้นหมายถึงว่าอีก 90% น่ะมันก็ไม่ได้ถูกรีไซเคิลสารเคมีเนี่ยที่ใช้ในการผลิตพลาสติก16,000 ชนิด 4,000 กว่าชนิดชี้แจงมาแล้วว่าเป็นสารเคมีที่เป็นอันตรายเขียนป้ายไว้เลยว่าพลาสติกประเภทนี้ย่อยสลายได้จริงไหมต้องบอกเลยว่าไม่จริงนี่คุณจะให้คนทั้งโลกหยุดใช้พลาสติกเหรอแล้วจะใช้อะไรกันแทนล่ะครับการที่ทั่วโลก170กว่าประเทศมารวมตัวกันแล้วบอกว่าเฮ้ยต้องมีสนธิสัญญาพลาสติกโลกแล้วอ่ะมันก็ต้องตอกย้ำแล้วแหละว่ามันวิกฤตจริงๆตอนนี้มันเหมือนกับเป็นการต่อสู้ของคนสองขั้วประเทศหนึ่งอ่ะได้รับผลกระทบฉันเจอมลพิษพลาสติกมาทั้งชีวิตกับประเทศที่ได้เงินมีรายได้จากการผลิตพลาสติกคือไทยอ่ะเราเอนมาทางGreen Chai Shop แหล่งรวบรวมไอเทมที่จะทำให้ไลฟ์สไตล์รักโลกของเราง่ายขึ้นทั้งเครื่องกำจัดเศษอาหารแก้วเครื่องดื่มกล่องอาหารพกพาหลอดใช้ซ้ำได้หาของขวัญของใช้เพื่อไลฟ์สไตล์ใส่ใจโลกลองเข้ามาดูที่เพจ Green Chai Shop กันนะครับก้องกิน Green Talk Podcast สวัสดีครับก้องกิน Green Talk Podcast เรื่องกระทบโลกที่ผู้บริโภคควรรู้ครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องปัญหาพลาสติกครับผมกับคำถามที่ว่าพลาสติกที่สายกรีนชอบพูดชอบบ่นกันเนี่ยกลัวกันเนี่ยมันเป็นปัญหากับโลกขนาดนั้นเลยเหรอรู้กันหรือไม่ครับว่าตอนนี้โลกเขากำลังจะมีการจัดประชุมกันพูดคุยกันในเรื่องสนธิสัญญาพลาสติกโลกเฮ้ยมันคืออะไรและเราในฐานะที่เป็นทั้งผู้ประกอบการธุรกิจหรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปอย่างเงี้ยจะได้รับผลยังไงหรือต้องเตรียมตัวรับมือยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็เลยเหมาะมากๆที่จะชวน2ท่านนี้มาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับก็เป็นหน่วยงานที่ทำงานรณรงค์ที่จะยุติมลภาวะมลพิษพลาสติกนะครับมาหลายต่อหลายงานเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาชวนคุยกันนะครับก็มีทั้งคุณหมิวพิชามนรักรอดนะครับหัวหน้าโครงการรณรงค์ยุติมลพิษพลาสติก Greenpeace ประเทศไทยสวัสดีครับหมิวครับสวัสดีค่ะพี่ก้องค่ะและอีกท่านหนึ่งนะครับคุณแยมสลิสาไตรพิพิธสิริวัฒน์เป็น Senior Campaigner Southeast Asia Plastic Project Manager นะครับจาก EJF ครับสวัสดีครับแยมครับสวัสดีค่ะพี่ก้องโอเคแนะนำหน่วยงานของทั้งสองท่านหน่อยแล้วกันนะครับ Greenpeace หลายคนก็น่าจะเคยได้ยินคุ้นหูอยู่แล้วนะครับทำอะไรแล้วก็ที่ผ่านมาในเรื่องของมลพิษพลาสติกและการทำอะไรมาบ้างครับหมิวครับค่ะก็ Greenpeace นะคะก็มูลนิธิเพื่อสันติภาพเขียวนะคะเราก็มีชื่อภาษาไทยด้วยเหมือนกันนะคะก็ Greenpeace นะคะเราเคยได้ยินชื่อภาษาไทยเคยได้ยินเป็นครั้งแรกสันติภาพเขียวแต่ตรงตัวอย่างนี้เลยแต่ตรงตัวแต่ว่ามันก็ใช้เฉพาะเวลาต้องออกบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ปกติทุกคนออกบินหัวบริษัทไม่ได้เขียนว่าบริษัท Greenpeace อย่างนี้ต้องเป็นบริษัทมูลนิธิเพื่อสันติภาพเขียว SEA ค่ะโอเคได้ความรู้ใหม่นะครับผมอันนี้เป็นฟันแฟกต์อันนึงใช่ไหมคะก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักในชื่อของ Greenpeace ประเทศไทยนะคะก็แคมเปญที่เราทำอะค่ะคือเราเป็นองค์กรเชิงแคมเปญนิ่งเนาะก็คือเหมือนเราพยายามที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้ได้สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนดังนั้นทีนี้พอเรามาดูอะค่ะว่าแล้วสิ่งแวดล้อมที่ Greenpeace ทำอะค่ะก็คือมีอะไรบ้างใช่ไหมคะเราก็ดูตั้งแต่ทะเลและมหาสมุทรนะคะแล้วก็มีเรื่องของการกินที่ยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะคะที่เราทำก็คือพลาสติกซึ่งก็เป็นหมิวที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ค่ะทีนี้อะค่ะสิ่งที่เราทำอะค่ะก็คือเราพยายามผลักดันในเรื่องของภาครัฐภาคธุรกิจแล้วก็ภาคประชาชนนะคะเพื่อที่จะให้มีการบริโภคที่มันยั่งยืนเพื่อที่จะลดการใช้พลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งค่ะครับผมนี่คือหน้าที่ของหมิวในส่วนของ Greenpeace อีกทีหนึ่งที่จะดูเรื่องนี้ EJF บ้างครับทำอะไรฮะยังคิดว่าคนน่าจะงงตั้งแต่ชื่อมูลนิธิและยุติธรรมเชิงสิ่งแวดล้อมแปลว่าอะไรใช่ไหมคะ Environmental Justice ซึ่งจริงๆมันก็เป็นเทอมที่
ไม่ได้ใหม่แต่ก็ไม่ได้เก่ามันก็เพิ่งเริ่มขึ้นมามีการถกเถียงว่าความยุติธรรมเชิงสิ่งแวดล้อมมันคืออะไรมอตโต้ของ EJF คือ protecting people and planet ฉะนั้นจะเห็นว่าเราไม่ได้พูดถึงแต่เรื่องสิ่งแวดล้อมแต่มันมีคำว่า people หรือมนุษย์อยู่ในนั้นด้วยค่ะปกป้องทั้งโลกและมนุษย์ถูกต้องเพราะเรามองว่าตอนนี้เรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ยุติธรรมนะในเรื่องผลกระทบค่ะตอนนี้เช่นยกตัวอย่างก่อนเลยช่วงที่มีฝุ่น PM ถ้าบ้านเรามีกำลังซื้อหน่อยเราก็จะมีเครื่องกรองอากาศเราแบบสามารถที่ใช่ค่ะหลายพันแล้วเราก็สามารถที่จะอยู่ในที่มันแบบไม่ต้องไปคลุกฝุ่นได้ใช้คำว่าคำนี้แล้วกันนะคะแต่ว่ามันก็จะยังมีกลุ่มคนที่เขาต้องใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งนี้แม้ทำงานกลางแจ้งในบ้านไม่มีแอร์ไม่มีเครื่องกรองอากาศฉะนั้นปัญหาสิ่งแวดล้อมทุกคนเผชิญเหมือนกันหมดแหละแต่ความรุนแรงมันไม่เท่ากันฉะนั้นสำหรับเราเนาะความยุติธรรมก็คือการที่เราฟังเสียงของกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องต่างๆเชิงสิ่งแวดล้อมค่ะแล้วเราก็จะทำงานในการผลักดันนโยบายเอาเสียงของผู้คนที่ได้รับผลกระทบให้มันขึ้นไปถึงเรื่องการผลักดันกฎหมายอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยถ้าเป็นในอันของพลาสติกเองเนาะเรามี2โครงการที่เป็นโปรเจกต์Net Free Seas แต่อีกอันนึงก็มีอีก1โครงการค่ะ Bottle Free Seas กรุงเทพมหานครถ้าใครไปเซ็นทรัลเวิลด์ใครไป BACC เคยเห็นจุดเติมน้ำสวนเบนก็เป็นโครงการของเราเหมือนกันคือเรามองว่าในการแก้ไขปัญหาพลาสติกอะค่ะมันไม่มีโซลูชันเดียวไม่ได้มีผลไม่ได้มีวิธีการแก้ไขปัญหาเดียวครับใครเคยไปเติมน้ำในจุดเติมน้ำกทมบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับผมก็จะเห็นว่าทั้งสองท่านเนี่ยทำงานโฟกัสเรื่องปัญหาพลาสติกกันเลยทำไมฮะเรื่องมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอปัญหาพลาสติกเนี่ยพูดกันจังเลยมันเป็นปัญหาใหญ่แค่ไหนฉายภาพให้เห็นหน่อยทั้งสองท่านเอาประสบการณ์ตรงที่เห็นหรือว่าข้อมูลที่ได้รีเสิร์ชมากินคิดก่อนก็ขอแบ่งประเด็นการเล่าเป็น2อย่างเนาะตอนนี้หมิวคิดว่าทุกคนก็น่าจะคือเราพอมันเป็นยุคโซเชียลมีเดียค่ะเราทุกคนก็จะได้เห็นภาพแพร่ขยะภาพปัญหาขยะมากขึ้นหมิวก็คิดว่าทุกคนรับรู้กันทั่วอยู่แล้วว่าปัญหาขยะพลาสติกในตอนนี้มันเป็นวิกฤตแล้วเนาะทีนี้พอลองแบ่งเป็นสองอันก็คืออันแรกสิ่งที่เราเห็นได้ด้วยตาซึ่งนั่นก็คือขยะต่างๆนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นแถวบ้านเราชายหาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง Greenpeace ค่ะเราก็เคยทำกิจกรรมเช่นกิจกรรมแบรนด์ออดิตที่เราไปเก็บขยะแล้วก็เอามาบันทึกข้อมูลอย่างนี้เนาะแล้วก็ได้เห็นตลอดระยะเวลา5ปีค่ะก็ได้เห็นขยะนี่แหละที่มันหมุนวนกันอยู่ตลอดเวลาก็คือเก็บเท่าไหร่มันก็เก็บไม่หมดเลยเนาะเก็บขยะหาดนี่คือเก็บวันนี้พรุ่งนี้ไปก็มาใหม่ใช่ค่ะอีกส่วนหนึ่งนะคะพอทำงานมานานๆเนาะเราก็ได้เห็นมากขึ้นว่าแท้จริงแล้วปัญหาพลาสติกไม่ใช่แค่ขยะแต่มันคือปัญหาตั้งแต่ต้นทางที่เป็นขั้นตอนในการสร้างในการเกิดของตัวพลาสติกขึ้นมาเนาะเมื่อกี้เราพูดตอนมันตายแล้วตอนมันใกล้ตายตอนมันถูกใช้แล้วเป็นภาระสิ่งแวดล้อมใช่ตอนนี้ขอแบบย้อนเวลากลับไปตอนมันเกิดแล้วก็รับรู้ว่ามันส่งผลกระทบมากมายมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะอันดับแรกก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนาะแล้วก็อันดับหนึ่งที่หมิวรู้สึกว่ามันใกล้ตัวเราโดยที่เราไม่ได้รู้ก็คือเรื่องสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายหรือว่า VOC ที่มันปล่อยออกมาจากการผลิตพลาสติกซึ่งสิ่งนี้ค่ะที่มาบตาพุธก็เจอแล้วที่สำคัญคือสารประกอบอินทรีย์ตัวนี้ค่ะมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดมะเร็งใช่แล้วมันก็มีงานวิจัยมาอยู่ในอากาศใช่ค่ะมันก็มีงานวิจัยว่าคนที่อยู่รอบๆนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธอะค่ะก็มีความเสี่ยงสูงในการสัมผัสสารนี้ด้วยแล้วตั้งแต่ปี 2553 จนถึงตอนนี้ค่ะยังมีการพบว่าสารเนี่ยเกินค่ามาตรฐานดังนั้นณตอนนี้ค่ะเวลาที่เราเห็นว่ามันมีปัญหา PM 2.5 เนาะแต่ว่าพอเราขับรถไปที่ไหนเราไปอาศัยอยู่ที่ไหนแล้วเราคิดว่าเราหายใจเราแทบไม่ได้รู้เลยว่าเราหายใจเอาอะไรเข้าไปเราอาจจะหายใจเอาอีกอันนึงก็คือไมโครพลาสติกก็ได้นึกออกไหมเราเลยมองว่าสิ่งที่มันมองไม่เห็น
หรือว่าทุกสิ่งอ่ะมันอันตรายไปหมดแล้วที่สำคัญคือมันยังไม่มีมาตรการในการจัดการที่เพียงพอจนทำให้สิ่งเหล่านี้มันหายไปได้เรารู้สึกว่าอันนี้ก็คือวิกฤตอีกอันนึงด้วยเหมือนกันคือคุณหมิวเห็นตั้งแต่ปัญหาตั้งแต่ปลายทางพอใช้ทิ้งเสร็จปุ๊บมันไม่มีการควบคุมอะไรเลยมันก็ทำลายชีวิตสิ่งมีชีวิตอื่นๆทำลายธรรมชาติต่างๆรวมไปถึงเห็นปัญหาตั้งแต่ตอนที่ถูกผลิตขึ้นมาแล้วที่เมื่อกี้มีลิงก์นิดนึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพราะว่าการผลิตพลาสติกก็คือการใช้ฟอสซิลใช้น้ำมันนั่นเองใช้ปิโตรเลียมนั่นเองใช่ไหมครับมันก็มีการเกี่ยวพันกับเรื่องของโลกรวนด้วยแล้วก็สารพิษต่างๆด้วยใช่ค่ะขอหยุดตอนนี้เผื่อแยม โอเค จะได้เสริมแบ่งปันให้เพื่อนเสริมปัญหาส่งต่อเลยแยมเห็นปัญหาอะไรเกี่ยวกับพลาสติกเสริมอีกครับชอบที่ถามว่ามันเป็นวิกฤตหรือยังยังคิดว่าการที่ทั่วโลก170กว่าประเทศมารวมตัวกันแล้วบอกว่าเฮ้ยต้องมีสนธิสัญญาพลาสติกโลกแล้วเพื่อแก้ไขปัญหาเนี้ยน่าจะเป็นหนึ่งในคำตอบที่ทำให้คนเห็นแล้วแหละว่ามันวิกฤตแล้วเว้ยไม่งั้นคนจะมารวมตัวกันทำไมต้องมีสนธิสัญญามาตรการผูกพันทางกฎหมายเพื่อมาดูเรื่องนี้ด้วยเมื่อวานเพิ่งพูดคุยกับกลุ่มคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะตอนนี้เวลาเราพูดถึงไอ้ triple planetary crisis ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะที่มันจะมี3แท่งเนาะที่มองว่าตอนนี้เป็นปรปักษ์กับสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของมนุษย์มากๆก้อนแรกก็คือเรื่องโลกรวนก้อนที่2ก็คือเรื่องการล่มสลายของระบบนิเวศอันที่3ก็คือเรื่องมลพิษของบางอย่างเนี่ยมันจะอยู่ในอันใดอันหนึ่งพลาสติกอยู่ในทั้ง3อันอ๋อเหรอใช่ก็เหมือนที่พี่ก้องพูดเมื่อกี้พลาสติกทำมาจากอะไรฟอสซิลมีบวกด้วยนะคะบวกสารเคมีฉะนั้นคือเขาเป็นทั้งในมุมของโลกรวนก็อยู่ในนั้นใช่คงไม่ได้ต้องอธิบายเนอะว่าทำไมเชื้อเพลิงฟอสซิลถึงทำให้เกิดโลกรวนอย่างที่ว่านี้ทุกคนอีก EP นึงทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะคะแล้วพอเป็นขยะเขาก็ไปอยู่ในระบบนิเวศเขาก็ทำให้ระบบนิเวศมีความเสียหายอีกเรื่องมลพิษอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วพอยังพูดถึงเรื่องสารเคมีปั๊บเนี่ยหมายความว่าถ้ามันไม่เป็นสารเคมีในสิ่งแวดล้อมมนุษย์ใช้พลาสติกกับอะไรบ้างคะมนุษย์ใช้กับพลาสติกกับอะไรบ้างแพคเกจจิ้งพวกข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้ารอบๆตัวเราเสื้อผ้าอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วสารเคมีนั้นอะถ้ามันอยู่ในทุกๆชิ้นของพลาสติกถ้ามันเป็นเรากินก๋วยเตี๋ยวในชามพลาสติกมันจะหลุดออกมาไหมซึ่งมันมีสตั๊ดดี้มันมีงานวิจัยที่ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วจริงๆอะค่ะว่าสารเคมีเนี่ยที่ใช้ในการผลิตพลาสติก16,000 ชนิดนะตอนนี้ที่มีใช้อยู่ 4,000 กว่าชนิดถูกชี้แจงมาแล้วว่าเป็นสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพที่เหลือยังไม่รู้ด้วยที่เหลือแล้วก็มีจากไอ้ 16,000 ชนิดเนี่ยแค่ 1% ที่มีการกำกับดูแลโดยกฎหมายระหว่างประเทศฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าไอ้ 16,000 เนี่ยมันไม่อันตรายนะแต่เราแค่ยังไม่รู้ยังไม่ได้มีกฎหมายมาดูยังไม่ได้มีใครมาวิเคราะห์ว่ามันมีอันตรายต่อเราหรือเปล่าฉะนั้นตอนนี้ถ้าถามว่ามันวิกฤตไหมมันวิกฤตทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมและวิกฤตเรื่องสุขภาพของมนุษย์ด้วยยังไม่ได้พูดมิติเศรษฐกิจอีกนะเพราะว่าถ้าเราพูดถึงขยะแล้วประเทศไทยเมืองท่องเที่ยวภูเก็ตขยะล้นใช่เห็นพาดหัวข่าวเห็นพาดหัวข่าวอยู่ถ้ามันล้นขึ้นมาจริงๆอะค่ะแล้วตอนนี้ภูเก็ตก็แทบจะเป็นที่นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาท่องเที่ยวอยู่โดยตลอดเชียงใหม่เรื่องฝุ่น PM เรื่องอะไรสิ่งแวดล้อมกระทบทุกอย่างฉะนั้นเลยมันก็ต้องตอกย้ำแล้วแหละว่ามันวิกฤตจริงๆตอนนี้ครับแล้วประเทศไทยเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องของการผลิตพลาสติกในระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยครับเรามีผลในเรื่องนี้เยอะแค่ไหนครับทำไมต้องมาแก้ที่ประเทศไทยอะค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอยู่ด้วยเหมือนกันเราติด1 ใน 10นะที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็มีฐานอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในประเทศซึ่งตอนนี้ค่ะใหญ่ที่สุดก็อยู่ที่จังหวัดระยองเวลาเราพูดถึงอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงฟอสซิลและอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยมันคือการนำก๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็มีการนำประเทศไทยก็มีการนำเข้าน้ำมันด้วยเข้ามาแน่นอนว่าทั้งน้ำมันและเชื้อเพลิงฟอสซิลเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติที่นำขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งเอาไปผลิตเป็นพลังงานแน่นอนแต่ว่าในก๊าซที่เราเอาขึ้นมาค่ะปกติมันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัว
ครับก๊าซที่เอาไปทำเป็นพลังงานเยอะเนี่ยมีเทนครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมคะเพราะว่ามันเบาเอาไปทำง่ายแต่จริงๆมันมีก๊าซอีก2ตัวที่ชื่อว่าอีเทนกับโพรเพนเขาเนี่ยจริงๆอาจจะเอาไปเผาหมดเพื่อเป็นพลังงานก็ได้แต่จริงๆเขามีประสิทธิภาพมากกว่านั้นเขาสามารถเอามาผลิตพลาสติกได้และพลาสติกจริงๆมันเป็นของที่มันมีมูลค่าเพิ่มอะค่ะมากกว่าเอาไปผลิตพลังงานฉะนั้นมันก็เลยจะมีการแยกก๊าซ2ส่วนนี้มาผลิตพลาสติกด้วยฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ยอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยเลยก็พูดได้เลยว่ามันคืออุตสาหกรรมที่เอาไว้ใช้สำหรับผลิตพลาสติกเดี๋ยวไอ้คนจะแบบเฮ้ยเขาจะมาชวนให้เราเลิกใช้พลาสติกกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะถามมาถึงคำถามนี้ในช่วงท้ายๆนะครับเราได้ฟังปัญหากันมาก็เยอะแล้วนะครับผมทำไมปัญหานี้มันยังไม่ถูกแก้ทันทีในสายตาของทั้งสองคนขอบคุณสำหรับคำถาม ถอนหายใจคือจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเรามองว่าอันนึงนะคะที่มันสำคัญก็คืออาจจะเป็นเรื่องของนโยบายเนาะแต่คิดว่าอันเนี้ยเดี๋ยวแปะไว้คุยในลำดับถัดไปสิ่งหนึ่งที่อยากฉายภาพก่อนก็คือว่าถ้าในมุมของประชาชนที่มันดูใกล้ตัวที่สุดอะค่ะเราก็ขอพูดเรื่องการรีไซเคิลเรามองว่ามันมีมายาคติว่าการรีไซเคิลคือทางออกก็แยกขยะสิก็ส่งไปรีไซเคิลสิก็แก้ปัญหาได้แล้วนี่ไม่จบหรอก็ใช่แต่ถามว่าจากสถิติของโลกอะค่ะคือการรีไซเคิลน่ะมันมีแค่วัน 9% ในนี้เนาะดังนั้นหมายถึงว่าอีก 90% น่ะมันก็ไม่ได้ถูกรีไซเคิลแล้วเรายังคิดว่ามันเป็นทางออกได้อยู่หรือเปล่าเนาะซึ่งอันนี้มิวก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่เราอาจจะต้องมองข้ามประเด็นเรื่องการรีไซเคิลนะคะแล้วไปแก้ปัญหาที่ต้นทางไปดูว่าจุดสำคัญจริงๆของการลดวิกฤตมลพิษพลาสติกอันเนี้ยมันคืออะไรเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากขอเสริมก็คือว่าพอเราพูดเรื่องการรีไซเคิลนะคะคือการรีไซเคิลแม้ว่าจะรีไซเคิลได้มันก็มีการมีข้อจำกัดในการรีไซเคิลเช่นการรีไซเคิลสิ่งหนึ่งไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งอาจจะได้แค่1 ครั้งแล้วสุดท้ายมันก็คือกลายเป็นขยะไปสู่หลุมฝังกลบเช่นอาจจะรีไซเคิลเป็นพรมอย่างเงี้ยพอเป็นพรมเสร็จปุ๊บโดนเช็ดเสร็จปุ๊บสกปรกแล้วปุ๊บแล้วยังไงต่อแล้วไปไหนต่อก็เป็นขยะมันจะไม่เรียกว่ารีไซเคิลด้วยแบบนี้มันจะเรียกว่าดาวไซเคิลคือการรีไซเคิลคืออย่างน้อยๆหมุนกลับมาเป็นโปรดักต์เดิมใช่ที่มีคุณภาพแต่การดาวไซเคิลคือหมุนกลับมาก็จริงแต่เป็นโปรดักต์ที่มูลค่าต่ำกว่าเดิมและอาจจะไม่ได้ถูกรีไซเคิลกลับมาอีกครั้งก็เป็นไปได้ซึ่งที่พี่ก้องพูดก็คือใช่เลยค่ะว่าการรีไซเคิลเป็นโปรดักต์เดิมอันนี้แค่ 2% เท่านั้นจากสถิติทั้งโลกอะค่ะก็คืออีก 98% น่ะก็อาจจะอยู่ดาวลงไปแล้วก็ 98% ก็คืออยู่ในหลุมฝังกลบอยู่เป็นขยะตามแม่น้ำลำคลองทั่วไปยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างเช่นสมมติขวดพลาสติกที่เขามีเป็นแคมเปญที่อย่างแพร่หลายและกันที่หลายๆประเทศก็กฎหมายอนุญาตแล้วขวดพลาสติกรีไซเคิลกลับมาเป็นขวดพลาสติกใบเดิมบรรจุเครื่องดื่มได้แต่ถ้าดาวไซเคิลก็อาจจะกลายมาเป็นเส้นใยเสื้อผ้าเป็นเสื้อซึ่งก็ไม่สามารถรีไซเคิลกลับไปได้อีกหรืออาจจะได้ยากไม่เป็นที่นิยมแล้วกันในการรีไซเคิลเสื้อผ้ากลับไปอันนี้เป็นต้นต่อใช่ค่ะแล้วก็อย่างการรีไซเคิลเหมือนที่เอ็มพูดก่อนหน้านี้นะคะว่าในการผลิตพลาสติกมันมีสารเติมแต่งเยอะแยะมากมายแล้วสารเหล่านั้นนะคะมันก็ถือว่าเป็นสารอันตรายด้วยเหมือนกันดังนั้นในกระบวนการรีไซเคิลสารเหล่านี้มันไม่ได้หายไปไหนนะคะน้องยังอยู่ดังนั้นยิ่งรีไซเคิลมากเท่าไหร่ค่ะสารก็ยิ่งเข้มข้นมากยิ่งขึ้นมันเคยมีงานวิจัยของมูลนิธิบัวนานิเวศนะคะเขาเปิดเผยว่าเคยไปเก็บตัวอย่างของวัสดุหรือว่าของเล่นที่มันเป็นวัสดุจากการรีไซเคิลนะคะซึ่งเขาเลยพบว่ารูบิกของเล่นเด็กอะค่ะที่เราเล่นอันนี้ยังมีสารอันตรายอยู่เลยดังนั้นน่ะเมื่อคนทั่วไปเราไม่รู้หรอกว่ามันมีอันตรายคือมันไม่ได้เห็นนึกออกไหมมันไม่ได้แบบฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเราก็คือจับกันปกติดังนั้นน่ะมันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องคอนเซิร์นหรือว่ามีความกังวลไหมว่าสิ่งที่เราจับเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นมลพิษกับร่างกายเรามากน้อยแค่ไหนเนี่ยนึกออกไหมแล้วเราคงไม่ได้รู้คือคนทั่วไปอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งเนี้ยมันมาจากการรีไซเคิลหรือว่ามันจะไปไหนต่ออะไรเงี้ยมันก็เป็น
สิ่งของที่ใช้ทั่วๆไปเลยนะคะ อืม ดังนั้นเรารู้สึกว่าการรีไซเคิลน่ะมันยังมีปัญหา ครับ ของเรื่องสารเคมี อืม อีกที่มันเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากยิ่งขึ้น ครับ อีกประเด็นหนึ่งอะค่ะซึ่งอันเนี้ยเป็นประเด็นที่คิดว่าน่าจะอยู่ในกระแสของชาวกรีนมาก อือฮึ ๆคือพลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพ อืม เนาะเราคิดว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งอะค่ะน่าจะเมื่อ5 ปีก่อนนะกระแสของสินค้าสีเขียวอะค่ะหรือว่าสิ่งที่มันถูกระบุว่าย่อยสลายได้ทางชีวภาพหรือ biodegradable อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดูเป็นสิ่งที่เข้ามาตีตลาด อือฮึ ให้ใกล้ตัวกับทุกคนมากขึ้น ครับ หมิวเชื่อว่าทุกคนถ้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านสะดวกซื้ออะค่ะต้องเจอชั้นวางที่มีสินค้านี้ เขียนป้ายไว้เลยว่าพลาสติกประเภทนี้ย่อยสลายได้ ใช่ เราก็รู้สึกว่าถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์นี้ อย่างน้อยๆเราก็เป็นร้านคาเฟ่ที่ช่วยรักโลกได้ หรือเราเป็นผู้บริโภคที่ช่วยรักโลกได้ อืม จริงไหม ต้องบอกเลยว่าไม่จริง อืม อืม แต่เจตนาดีนะ ไม่ใช่ อืม หมายถึงว่า เราจะพูดต่อ ร้าน ว่าก าแฟที่ใช่อะ เพราะคนน่ะ เขาก็เจตนาดี ผู้บริโภคอะมีความอยากจะลดไงคือเขารักโลกจริง ใช่ ๆ ดังนั้นอะสินค้าเหล่านี้ราคาแพงกว่า อืม แต่หลายคนก็ยอมซื้อ า ใช่ไหมเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยลดมลพิษพลาสติก ครับ ซึ่งอย่างที่เยังบอกเลยว่าเจตนาทุกคนดี แต่ ครับ ทุกคนไม่รู้เลยว่า อืม จริง ๆ แล้วอะมันไม่ได้ย่อย ครับ แล้วถ้ามันย่อยมันก็เป็นไมโครพลาสติก อือฮึ คือปีที่แล้วอะค่ะเรามีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่เราเอาสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ระบุนะคะที่ทางแบรนด์ระบุว่าย่อยสลายได้ทางชีวภาพอะค่ะไปทดลอง อืม ซึ่งเราก็มีทั้งทดลองในดินไปฝังดินเนาะมีการแช่ในทะเล ครับ แล้วก็มีการแช่ในตู้ปลาที่มันควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมนะคะ ครับ แล้วก็พบว่าสินค้าค่ะมันมีทั้งย่อยคือการย่อยอ่ะใช้คำว่าแตกตัวดีกว่า อืม แตกตัวเป็นชิ้นเล็ก ครับ ๆ แล้วก็เป็นไมโครพลาสติก อืม บางสินค้านะคะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เจอไมโครพลาสติกอ่ะ อืม ดีใจมันไม่ย่อยไง อ๋อโอเค คือน้องเป็นถุงยังไงก็อยู่อย่างนั้น ก็อยู่อย่างนั้น เออ อันเนี้ยอยากให้ทุกคนแบบลองจินตนาการต่อว่า แล้วถ้าเขาอยู่ในทะเล ครับ แล้วสัตว์ทะเลเนาะเราอาจจะคุ้นเคยแล้วแหละว่ามันมีสัตว์ทะเลมันมีระบบนิเวศทางทะเลที่จะได้รับผลกระทบจากสิ่งเหล่านี้ ครับ มันจะก่อให้เกิดผลกระทบมากน้อยแค่ไหน ครับ อืม และการที่เขาทำออกมาเป็นคอนเซปต์ของการตลาดแบบเนี้ยแต่มันไม่ได้เป็นจริงในสภาวะแวดล้อมจริงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่โดนอะไรหรอครับ นั่นสิค่ะ ไม่โดนบทลงโทษอะไรครับ จริง เออ ๆที่ต่างประเทศนะคะเขาจะมีนโยบายที่เรียกว่าanti greenwashing อืม หนูจำไม่แม่นแต่เหมือนจะเป็นแคลิฟอร์เนียนะคะ อันนี้ทุกท่านคอมเมนต์บอกได้นะคะ ถ้าทุกท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีหลักการ แล้วก็มีการตรวจสอบด้วย ก็คือตั้งแต่แรกอะค่ะแบรนด์นั้นน่ะต้องเขาเรียกว่า declare ครับ ให้อย่างชัดเจนว่าถ้าจะใช้ฉลากตรงนี้คุณน่ะจะมีวิธีการหรือว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นเนี้ย ครับ จะสามารถย่อยได้หรือว่าทำอะไรได้ แล้วเขาก็จะมีการตรวจสอบด้วยว่า ครับ มันทำจริงหรือเปล่า อืม ซึ่งถ้ามันทำไม่จริงก็จะโดนปรับจะมีบทลงโทษต่อไป ครับ ใช่ซึ่งอันเนี้ยประเทศไทยเรายังไม่มี ครับ อ่ะดังนั้นน่ะ อันนี้ไม่ได้ชี้โพรงนะครับว่าคุณจะแปะป้ายจะโฆษณาพลาส มัน ติ ก็ ก คือ รั เหมื ก อน โลกอะไรต่างๆ มันก็คือเหมือน ไม่ แบบ มีบทลงโทษอะไรอย่างเงี้ย การโฆษณาเกินจริงไหมที่เรายังไม่มีการกำกับดูแล ก็ถูกต้อง ในเชิงสิ่งแวดล้อม โอเค ใช่ อยากเสริมนิดนึงตรงนี้ได้ไหมคะเพราะว่ายังคิดว่าเวลาเราพูดว่าอะไรทำมาจากพืช เรามักจะมีภาพในหัวว่ามันแบบ พลาสติกนี้ทำมาจากพืช มัน ฟังดูกรีน มันดูกรีนอะแต่ว่าจริงๆมันมีหลายประเภท หนึ่งในประเภทที่หมิวพูดไปแล้ว biodegradable ครับ ก็เป็นแบบที่หมิวพูดแต่มันจะมีพลาสติกที่ทำมาจากพืชอีก ครับ ซึ่งจะบอกว่าหลายๆครั้งอะค่ะมันถูกตัดแต่งพันธุกรรมของมัน อ่า ให้มาเป็นการคล้ายคลึงกับพลาสติกที่ทำมาจากน้ำมันแล้ว อืม ไม่ได้หมายความว่าพลาสติกที่ทำมาจากพืชจะย่อยสลายได้ อ่า ในทุกๆอัน ครับ บางอันคือเปลี่ยนและเหมือนพลาสติกเลย อืม แล้วก็มีคุณสมบัติที่เหมือนกัน อ๋อ แล้วมันก็จะมีแบบ biodegradable ครับ มันมีแบบ compostable อ่า มันมีย่อยยิบย่อยหลากหลายมาก PBS โอ้ PLA โห มันมีคำศัพท์เยอะมากมายที่ชวนงงมากๆ ซึ่งตอนนี้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันเหมือน
ต้องให้ประชาชนน่ะเรียนรู้เอาเองอะค่ะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายนโยบายต่างๆเนี่ยมันช่วยประชาชนได้กำกับดูแลตรงนี้ตั้งแต่การผลิตก่อนไหมว่าอันนี้คุณเป็นอะไรเขียนให้ชี้แจงให้ชัดเจนว่าคุณต้องถูกย่อยในสภาพอากาศไหน1คุณย่อยได้หรือเปล่าก่อนเป็นอย่างแรกถึงคุณจะทำมาจากพืชคุณอาจจะไม่ได้ย่อยได้ก็ได้2ถ้าคุณอยากจะย่อยได้ต้องอยู่ในอุณหภูมิหรือการจัดการแบบไหนหรือถ้ามันเป็นแบบ compostable ที่เขาว่ามันคือการแบบเอาไปทำปุ๋ยอะไรได้จริงๆก็ควรที่จะถูกเลเบลอีกแบบนึงเพื่อบอกเราหน่อยเหอะไม่ใช่ให้เราต้องมานั่งแบบอันนี้อะไรวะด้วยตัวของเราเองเลยคิดว่าจริงๆการผลักดันให้มีกฎหมายไม่ว่าจะเป็น green claim ถ้ายุโรปเขาจะเรียก green claim เนาะให้เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นส่วนที่จะช่วยได้เหมือนกันนะคะที่จะทำให้เรามีไอ้พลาสติกที่ย่อยสลายได้หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันจริงตกปกครับหรือต่อให้มีไอ้โรงนั้นในการควบคุมสภาพในการย่อยจริงๆอ่ะแต่คุณแน่ใจได้ไงว่าถุงพลาสติกที่คุณทิ้งหรือแก้วกาแฟที่คุณใช้มันจะถูกคัดแยกออกจากขยะอื่นๆแล้วไปที่โรงนั้นจริงๆมันไม่เกิดกระบวนการคัดแยกตรงนั้นอยู่แล้วใช่ซึ่งตอนนี้เขาเป็น contamination ด้วยนะคือเขาไม่สามารถรีไซเคิลรวมกันกับพลาสติกรีไซเคิลที่ทำมาจากน้ำมันได้ซึ่งก็เลยกลายเป็นปัญหาของระบบรีไซเคิลอีกทีนึงครับครับเอาปัญหาของสาเหตุที่ยังไม่ถูกแก้ไขในเรื่องของปัญหาพลาสติกสักทีของมิวก็มีประมาณนี้ก่อนข้ามไปที่แยมบ้างคิดว่าทำไมมันถึงพูดกันมาตั้งเยอะแล้วทำไมมันถึงไม่ถูกแก้สักทีในมุมของแยมมองว่าเรายังไม่เคยคุยกันเรื่องวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างตรงไปตรงมาจริงๆครับยังว่าสิ่งนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นครับมันจะมีแต่เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วงั้นเราแก้ด้วยวิธีนี้ไปเลยแก้ด้วยวิธีนั้นไปเลยโดยที่อย่างที่หมิวพูดการรีไซเคิลถามว่าเป็นหนึ่งในวิธีการแก้ไขปัญหาไหมเป็นแต่มันมีแต่ในทุกๆอันเลยค่ะการรีไซเคิลก็มีลิมิเตชันของเขามีข้อจำกัดของเขาอาจจะไม่ได้เหมาะกับวัตถุดิบหรือวัสดุทุกๆอย่างอาจจะเหมาะกับกระป๋องอลูมิเนียมอาจจะเหมาะกับแก้วแต่พลาสติกจริงๆมันถูกออกแบบมาให้ใช้ได้เป็นระยะเวลานานแต่เราจะมารีไซเคิลหลอดคุ้มไหมหรือว่าจำเป็นหรือเปล่าอันนี้เป็นลิมิเตชันของเขาแบบที่หมิวบอกไปเมื่อกี้การผลิตขยะไปเป็นพลังงานจริงๆเป็นอะไรที่ฟังแล้วมันก็ดูสวยหรูมากๆจริงๆคนมักจะบอกว่าก็สร้างเตาเผาขยะสิก็จบแล้วจบไหมเอาจริงคือตอนที่เยี่ยมฟังครั้งแรกเยี่ยมก็ว่ามันดีเยี่ยมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่าเอาขยะกลับมามันก็เคยเป็นน้ำมันเอามันกลับมาเป็นพลังงานอีกให้มันกลับไปเป็นน้ำมันอีกเฮ้ยดีสุดๆแต่พอเราไปหาข้อมูลเพิ่มเราไปทำงานกับกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากโรงไฟฟ้าขยะแม้กระทั่งกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากโรงงานรีไซเคิลที่ไม่ได้ออเปเรตเป็นอย่างดีเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องมองอีกมุมแล้วอะแล้วไอ้มุมนั้นแหละค่ะอีกมุมนึงที่ไม่ใช่ข้อดีทั้งหมดของโซลูชันเหล่านี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่เรายังไม่พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมามากพอว่าการรีไซเคิลควรจะขนาดไหนหรือเราควรจะมีโรงงานรีไซเคิลผุดขึ้นมาเป็นเหมือน 7-Eleven เลยหรือเปล่าดูแลกำกับยังไงก่อนเป็นอย่างแรกการรีไซเคิลใช้วัตถุดิบก็เยอะมีการปั่นการบดการหลอมยังไงเขาก็ต้องมีมลภาวะออกมาอยู่แล้วโรงไฟฟ้าขยะก็เช่นกันคิดได้ง่ายๆเลยไปตั้งที่ไหนก็มักจะเห็นหน้าข่าวเสมอว่าไม่เอาแค่มันมีคนยังว่าอันนี้เป็นหินเล็กๆที่เราควรจะหยิบจับขึ้นมาแล้วมาพูดคุยกันแต่มันยังไม่เคยมีอีกอย่างนึงคือนอกจากเราจะไม่คุยเรื่องโซลูชันแล้วว่าอะไรเนี่ยควรจะเป็นโซลูชันที่เราให้ทั้งงบประมาณให้ทั้งกำลังให้ทั้งนโยบายไปลงมากที่สุดกับน้อยที่สุดเรายังไม่หลุดกรอบว่าการจัดการพลาสติกเนี่ยมันต้องพ้นการจัดการขยะได้แล้วเพราะเราคุยกันมาตั้งแต่แรกว่าพลาสติกทำมาจากอะไรอะค่ะถ้าตอนนี้เรามองว่าเราต้องเลิกใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลแล้วไปขับรถ EV กันเถอะเราต้องผันเปลี่ยนไปเป็นพลังงานสะอาด renewable energy แต่เราก็ยังมองว่าแต่พลาสติกก็ยังต้องใช้อยู่นะแต่เขาก็ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเหมือนกันนะเรายังไม่ได้มองการจัดการพลาสติกในมุมของ climate โลกรวนcarbon emission ซึ่งมันมี study ของ Grid Arundel เพิ่งออกมาในช่วงสนธิสัญญาพลาสติกโลกบอกว่า carbon emission หรือว่าก๊าซเรือนกระจกอะค่ะในตลอดวงจรชีวิตของพลาสติกตั้งแต่ขั้นตอนขุดเจาะน้ำมันไปจนถึงขั้นตอนที่ไปถึง landfill เลยเนี่ย 94% อะจ
จริงๆไอ้ก๊าซคาร์บอนอิมิชันเนี่ยเกิดขึ้นที่ขั้นตอนการผลิตและการขุดเจาะน้ำมันนะครับขั้นตอนการจัดการขยะเนี่ยแค่ 6% เองฉะนั้นแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างที่เราทำอยู่เรากำลังพยายามแก้ไขปัญหาขยะใช่เราต้นตรงนี้อยู่ตรงไหนครับเรายังไม่เคยไปดูเรื่องการผลิตเรื่องการปิดแท็บคนชอบพูดถึงตอนนี้เหมือนน้ำเปิดก๊อกอยู่แล้วเราพยายามที่จะถูพื้นที่ก๊อกมันยังเปิดอยู่แล้วมันจะถูยังไงให้หมดนะแล้วมันไม่ใช่แค่ปัญหาขยะมันเป็นปัญหาสุขภาพด้วยมันเป็นปัญหาโลกร้อนด้วยฉะนั้นรวบลัดเรายังไม่ตรงไปตรงมาในการพูดคุยเรื่องวิธีการแก้ไขปัญหาและเรายังไม่มองการแก้ไขปัญหาพลาสติกตลอดวงจรชีวิตของมันสำหรับแยมนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราแก้ไขปัญหานี้ยังไม่ได้ครับนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่หลายคนเอาปัญหาขึ้นมาคุยว่าจริงๆแล้วปัญหามันควรจะต้องไปปิดก๊อกหรือเปล่าใช่ไหมครับนี่คือเหมือนเป็นประเด็นหลักที่เขาจะชวนคุยกันที่เวทีสนธิสัญญาพลาสติกโลกนี้ด้วยแต่ว่าก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอันนี้ก่อนนะครับใครอธิบายในแยมได้กันคืออะไรครับสนธิสัญญาพลาสติกโลกที่เขากำลังคุยกันเนี่ยคืออะไรครับมันก็คือเป็นมาตรการผูกพันทางกฎหมายที่เมื่อปี 2022อะค่ะอย่างที่ยมบอกทั่วโลกเขาเห็นแล้วแหละว่ามันวิกฤตแล้วเรื่องพลาสติกเนี่ยมันวิกฤตอีกอย่างนึงคือใน Paris Agreement ที่หมิวเคยพูดถึงอะค่ะเราพูดถึงเรื่องพลังงานฟอสซิลเยอะเราจะพูดถึงเรื่องพลังงานค่อนข้างเยอะหลายๆครั้งอาจจะยังหลงลืมการเอาพลาสติกเข้าไปอยู่ในสมการนั้นส่วนที่สัญญานี้ก็จะมารองรับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันว่านอกจากเรื่องขยะแล้วพลาสติกคือฟอสซิลนะครับมันเลยมีมติสมัชชาของ Union Resolution นะคะออกมาเมื่อปี 2022 ว่าเราจะต้องมีมาตรการที่มีผลผูกพันทางกฎหมายนี่คือคีย์เวิร์ดที่1ที่ครอบคลุมตลอดวงจรชีวิตของพลาสติกคีย์เวิร์ดที่2รวมไปถึงสภาพสิ่งแวดล้อมทางทะเลคีย์เวิร์ดที่3ค่ะเนี่ยเป็น3จุดที่ทำให้เกิดสนธิสัญญาพลาสติกขึ้นมาว่าจะต้องมีและเจรจาในกรอบคีย์เวิร์ดอะไรบ้างพอมันเกิดขึ้นมาใน 2022 อะค่ะมันก็ต้องมีการมานั่งคุยกันเนอะว่าไอในสนธิสัญญามันจะต้องเขียนอะไรบ้างมันเลยต้องมีการประชุมการเจรจาซึ่งตอนแรกที่ตั้ง Union Resolution 5/14 อันนี้ขึ้นมาค่ะมันบอกว่าเราจะต้องมีการเจรจากัน5ครั้งตั้งแต่ปี 2022 ถึงปี 2024 ครับจริงๆครั้งสุดท้ายอะค่ะมันควรจะเป็นINC ที่เรียกว่า INC 5เพราะมี5ครั้งเนาะที่ปูซานประเทศเกาหลีใต้สหรัฐเกาหลีใต้สหรัฐเกาหลีค่ะซึ่งแต่ว่าด้วยอย่างขอย้อนกลับไปตรง Paris Agreement คนก็ยังไม่ค่อยพูดถึงพลาสติกและเราก็ต้องยอมรับค่ะว่ามันมีกลุ่มประเทศที่เขาก็ต้องพึ่งพาน้ำมันและตอนนี้เหมือนที่ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนแรกเลยน้ำมันนี่เอามาทำพลังงานได้แต่จริงๆกำไรมากกว่าถ้ามาทำพลาสติกถูกไหมคะมันก็จะมีกลุ่มประเทศที่เขาพึ่งพาเศรษฐกิจจากเชื้อเพลิงฟอสซิลแน่นอนอยู่แล้วแหละว่าสนธิสัญญานี้ก็ต้องทำให้เขากลัวแหละเนาะเพราะว่าหนึ่งในคีย์เวิร์ดคือตลอดวงจรชีวิตของพลาสติกหมายถึงว่าตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตการทำเอาฟีดสต็อกออกมาใช้ใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้เป็นสนธิสัญญาที่ยาพิว่ามีความน่าสนใจมากตั้งแต่เราติดตามมาแล้วก็มีโอกาสได้ไปเข้าร่วมการเจรจาครั้งที่4ที่ออตตาวาที่แคนาดาแล้วก็ครั้งที่5ที่ปูซานนะคะว่าแน่นอนมันเป็นสนธิสัญญาที่ทำขึ้นมาเพื่อพยายามจะแก้ไขปัญหาพลาสติกแต่ในขณะเดียวกันมันก็คือเป็นเวทีที่เอาไว้พูดถึงเรื่องเชื้อเพลิงฟอสซิลด้วยเหมือนกันแล้วก็มีกลุ่มประเทศที่เขาก็มองว่าวงจรชีวิตของพลาสติกอะเริ่มตอนเป็นขยะสนธิสัญญานี้ต้องเป็นสนธิสัญญาที่จัดการขยะสิมันไม่ได้พูดถึงเลยคุณไปตีความกันเอาเองว่ามันต้องไปจนถึงขั้นตอนการผลิตไปกันใหญ่แล้วมันก็มีกลุ่มประเทศที่เขาพึ่งพาสิ่งนี้เขาก็จะพูดแบบนี้แต่มันก็จะมีกลุ่มประเทศที่เขาก็บอกว่าโหตลอดชีวิตคำมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันก็ควรที่มาตั้งแต่จุดเริ่มต้นสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าการไม่เห็นด้วยกันตรงนี้การไม่ลงรอยกันตรงนี้แหละทำให้มันไม่จบใน5ครั้งมันก็เลยกลายเป็นครั้งนี้เรียกว่า 5.2 ทำไมต้องเป็น 5.2 เพราะว่าแมนเดตบอกไว้แล้วไงว่าต้อง5ครั้งแค่5ครั้งพอมันจะ6ไม่ได้ต้อง 5.1 5.2 แต่คุยกันไม่จบแต่หลายข่าวที่ออกมาหลายคนอาจจะเห็นเนอะว่าเฮ้ยมันคือความล้มเหลวอันนี้มองต่างนะคะเพราะว่าช่วงท้ายๆอันนี้เล่าก่อนช่วงท้ายๆของการเจรจาเนี่ยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไม่เอาถ้าคุณพูดเรื่องนี้ฉันจะ walk out ฉันจะไม่คุยเจรจากับคุณอีกแล้วและต้องบอกก่อนว่าตอนนี้การตัดสินสนธิสัญญาตอนนี้ว่าเฮ้ย
คำไหนจะได้อยู่บนนั้นมันจะต้องมีมาตรการอะไรบ้างมันต้องบรรลุฉันทามติการบรรลุฉันทามติคือสมมติเรา3คนนั่งกันอยู่เราโอเคกับอะไร say yes say yes say yes ถึงจะผ่านแต่ถ้าเนี่ย2คนอ่ะ2 ต่อ 1 2คนมันดูน้อยไปเอาแต่ว่าในห้องนี้เรามีกัน6คนเราบอกว่าเราจะขอผ่านสิ่งนี้เช่นแบนซิงเกิลยูสพลาสติกชนิดนี้แต่มีพี่ก้องยกมือขึ้นมาอย่างเดียวผมไม่แบนไปต่อไม่ได้แล้วเพราะเราต้องบรรลุฉันทามติไงแม้ว่าในอีก5คนที่อยู่ในห้องอาจจะบอกว่าเอาเลยต้องทุกคนยอมรับต้องทุกคนไม่ใช่เสียงข้างมากไม่ใช่เสียงข้างมากในตอนนี้มันมีกลไกอยู่ค่ะกลไกของ UN เขามีอยู่แต่มันหมายความว่าเราต้องพยายามบรรลุฉันทามติให้หมดก่อนแล้วถึงจะค่อยมาเข้าสิ่งที่เรียกว่ากลไกการโหวตได้แต่ส่วนที่สัญญาพลาสติกโลกอันนี้มีปัญหาอีกอันนึงคือกลุ่มประเทศที่เขาพึ่งพาเศรษฐกิจเชื้อเพลิงฟอสซิลละกันเขาไม่โอเคกับการโหวตห้ามพูดถึงเรื่องการโหวตนะไม่งั้น walk out เอาแล้วมันจะตัดสินกันตรงนี้ได้ยังไงแต่วนกลับไปที่บอกว่าทำไม 5.2 สำหรับแยมไม่ใช่ความล้มเหลว5.1 ไม่ใช่ความล้มเหลวเพราะว่าช่วงตอนท้ายๆอะค่ะมันมีกลุ่มประเทศที่รวมตัวกันเกิน100ประเทศขึ้นมาพูดว่าฉันต้องการสนธิสัญญาที่เข้มแข็งตลอดวงจรชีวิตและฉันจะไม่แบกดาวฉันจะไม่ถอยมันเลยทำให้มันเลยต้องต่อการขยายออกมาฉะนั้นถ้ามองว่ามันล้มเหลวก็ได้เพราะมันไม่เสร็จล้มเหลวเพราะไม่เสร็จแต่ว่ามันก็ยังกลุ่มประเทศที่เขาต้องการให้มันดีเขาถือว่าเขาไม่ยอมกลุ่มประเทศที่อาจจะต้องการให้มันเป็นสนธิสัญญาการจัดการขยะนะโอ้ครับผมหมิวอะค่ะรู้สึกว่ามันจากที่แยมอธิบายเนาะมันเหมือนกับเป็นการต่อสู้ของคน2ขั้วไม่ใช่หยินและหยางแต่เป็นขั้วที่ประเทศหนึ่งอะได้รับผลกระทบประเทศที่ฉันเจอมลพิษพลาสติกมาทั้งชีวิตประเทศฉันเป็นหมู่เกาะประเทศฉันการท่องเที่ยวมันได้รับผลกระทบเพราะว่ามลพิษพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับประเทศที่ได้เงินมีรายได้จากการผลิตพลาสติกคือไทยอ่ะเราเอนมาทางที่มีความพยายามหรือมีความเข้มแข็งสูงดังนั้นในมุมของคนไทยอ่ะเรารู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันที่เราจะได้เห็นว่าประเทศเราอะค่ะสามารถมีบทบาทในเวทีโลกได้อยากเสริมนิดนึงยังคิดว่า position ประเทศไทยน่าสนใจเพราะว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่ประเทศที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษพลาสติกแต่เราเป็นผู้ผลิตด้วยแต่ว่าถ้าเรามาดู position ของประเทศไทยจริงๆไม่ว่าจะเป็นการเห็นด้วยว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีการกำกับดูแลเรื่องการทั้งผลิตและบริโภคพลาสติกให้อยู่ในระดับที่ยั่งยืนก็ดีการสนับสนุน reuse refill ระบบโครงสร้างพื้นฐานก็ดีไม่ว่าจะเป็นความโปร่งใสไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพของมนุษย์เนี่ยเพียงมองว่าเฮ้ยเราเป็นประเทศผู้ผลิตเนี่ยเราถือว่าเราอยู่ในเรามีความตั้งใจแล้วนะที่จะให้สนธิสัญญาเนี่ยมันเข้มแข็งพี่ที่ว่าก็คือตัวแทนในการไปเจรจาก็คือจากกรมควบคุมมลพิษใช่ค่ะที่จะรับหน้าที่นี้ใช่แล้วก็มีกระทรวงการต่างประเทศใช่ไหมครับผมแล้วในมุมมองของทั้ง2คนการแก้ปัญหาที่ถูกจุดอยู่ตรงไหนแยมก่อนอย่างแรกเลยคือเราไม่สามารถที่จะพูดได้ว่าการแก้ไขปัญหาที่ถูกจุดมีจุดเดียวการแก้ปัญหาที่ถูกหลายจุดถูกเพราะว่าเราเวลาเราพูดถึงขยะมันมีขยะตั้งหลายประเภทขยะอาหารขยะพลาสติกขยะกากอุตสาหกรรมขยะอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งทุกอย่างอะค่ะเขาต้องการการจัดการที่ไม่เหมือนกันจริงถูกไหมคะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะมาแบบรีไซเคิลเป็นทางออกของทุกอย่างได้ไม่ได้โรงไฟฟ้าขยะเป็นทางออกของทุกอย่างก็ไม่ได้ถูกไหมแต่จะมาบอกว่าการเลิกใช้พลาสติกไปเลย 100% ก็ไม่ใช่ทางออกอยู่ดีเพราะว่ามันมีอะไรอีกตั้งหลายอย่างที่เป็นก็เรียกว่าเป็นคุณูปการของพลาสติกที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้อะค่ะเราไม่สามารถที่จะมีรถ EV ในตอนนี้ได้เลยถ้าเราไม่มีพลาสติกเนาะเพราะว่ารถสมัยก่อนทำมาจากเหล็กมันหนักมากๆหนักหมายความว่าใช้พลังงานเยอะแต่ตอนนี้เราทำให้รถมันเบาขึ้นได้ก็เพราะมันมีพลาสติกนะแต่เราจำเป็นที่จะต้องมานั่งคุยกันมากกว่าว่าถ้าเราจะปิดก๊อกหมดเลยหรือเราจะปิดแค่ครึ่งนึงเนี่ยไอ้ครึ่งที่เราปิดอ่ะคือพลาสติกอะไรกำลังจะถามเลยว่านี่คุณจะให้คนทั้งโลกหยุดใช้พลาสติกเหรอแล้วจะใช้อะไรกันแทนล่ะครับ
มันไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะคะเรากำลังพูดถึงในมุมที่ว่าเราจะใช้พลาสติกยังไงอย่างชาญฉลาดและใช้ตามคุณสมบัติของเขาจริงๆเพราะว่าพลาสติกเนี่ยอย่างที่ยำบอกเขาถูกกำเนิดขึ้นมาแทนเช่นงาช้างอะไรพวกนี้ซึ่งงาช้างในสมัยก่อนอ่ะมันถูกเอาไปใช้เป็นเครื่องมือที่เอาไว้อยู่นานมันคงทนถูกไหมคะเขาก็เอาพลาสติกเนี่ยมาใช้แทนที่จะต้องไปตัดงาช้างแล้วเอามาใช้กับของที่มันคงทนนะแต่ถ้าเรามองพลาสติกในปัจจุบันเนี่ยพลาสติกส่วนใหญ่ที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเราอายุมันสั้นมากที่เขาเรียกว่า single use plastic คือการใช้ครั้งเดียวใช่ค่ะซึ่งโอเคหลายคนก็บอกเฮ้ยแต่เราอ่ะใช้ขวดพลาสติกแบบ single use แต่เราใช้ตั้งหลายรอบแต่คำถามคือใช้กี่วันล่ะถูกไหมคะหรือบางทีมันก็สั้นอยู่ดีหรือเราซื้อชาเย็นมาดูดอย่างเงี้ยวันนี้เราดูดเร็วมากเลย5 นาทีหมดแล้วเราทิ้งไปพลาสติกนี้ยังอยู่กับเราไปอีกกี่ร้อยปีก็ไม่รู้ใช่ไหมคะฉะนั้นก็เลยมองว่ามันจำเป็นจริงๆอะค่ะที่เราต้องมาดูกันก่อนว่า1เรากำลังจะปิดก๊อกส่วนไหนแล้วระหว่างที่เราจะปิดเนี่ยเราไม่ได้พูดนะว่าโอเคถ้าให้เลิกใช้แก้วกาแฟพลาสติกแล้วก็บอกให้ทุกคนเลิกกินกาแฟเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆคือเราไม่ได้บอกว่ายกเลิกพลาสติกแล้วหมายความว่าคุณจะต้องเลิกกินกาแฟหรือเลิกกินขนมหรือเลิกกินอะไรที่คุณอยากกินแต่จริงๆหาทางเลือกหรือระบบอื่นไหมเพื่อมารองรับเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่มันเป็นปรปักษ์กับสิ่งแวดล้อมสุขภาพของมนุษย์มลพิษไม่ใช่พลาสติกเสียทีเดียวแต่มันคือการใช้ครั้งเดียวแล้วใช้เยอะมากๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะการจัดการขยะรับไม่ไหวนะครับค่ะฉะนั้นสำหรับเรามันก็ควรที่จะมองหาไม่ใช่วัตถุดิบอื่นด้วยนะเพราะว่าถ้าพูดถึงวัตถุดิบอื่นเราบอกว่าเราเลิกใช้พลาสติกหรือใช้กระดาษเราก็ต้องตัดต้นไม้อยู่ดีหรือเปล่าแต่เราจะทำยังไงให้ของชิ้นนึงมันใช้อยู่ได้นานนะคะมันมีตั้งหลายรูปแบบถูกไหมไม่ว่าจะเป็นการใช้ซ้ำการใช้ซ้ำนี่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นที่เราต้องเอากล่อง KFC มาเป็นกระถางต้นไม้อะไรแบบนี้นะจริงๆการใช้ซ้ำที่เราพูดถึงอะค่ะระบบของมันเนี่ยง่ายนิดเดียวเลยเวลาเราไปร้านกาแฟแล้วถ้าเขาให้แก้วแล้วที่เป็นแก้วล้างได้มานั่นคือระบบใช้ซ้ำแล้วนะมันไม่ใช่ innovation มันไม่ใช่สิ่งใหม่ๆในโลกใบนี้มันเป็นสิ่งที่อยู่กับเรามาเป็น100 ปีแต่เราต้องรักษาเขาไว้อย่าแทนที่เขาด้วยสิ่งที่ใช้แล้วทิ้งเนาะไหนจะสิทธิของการซ่อมอีกเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะยำว่าถ้าเราอยากจะเดี๋ยวนี้ถ้าสมมติว่าเรามือถือเราพังคนก็มักจะพูดว่าซื้อใหม่ถูกกว่าซ่อมซื้อใหม่ง่ายกว่าเปล่าแต่ว่าอยากให้ตั้งคำถามนะว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะทำไมหนึ่งเลยคือทำไมถึงอิเล็กทรอนิกส์ของเราสมัยนี้มันไม่ได้สามารถใช้ได้นานเท่าสมัยก่อนไมโครเวฟที่บ้านอันแรกอะค่ะใช้ได้เป็น10 ปี20 ปีไม่พังสักทีบ้านพ่อพี่ยังใช้อยู่เลยตอนนี้เครื่องเก่าเลยแต่ทำไมไมโครเวฟสมัยนี้เหมือนใช้ 2-3 ปีก็เสียแล้ววะโทรศัพท์แล้วสิทธิในการซ่อมของเราที่จะทำให้การซ่อมเนี่ยมันถูกกว่าการที่จะต้องไปซื้อใหม่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนี่แหละคือสิ่งที่เราพยายามจะพูดถึงที่จะมาแทนพลาสติกไม่ได้บอกว่าต้องไปแทนด้วยกระดาษไม่ต้องไปแทนด้วยอย่างอื่นหรือว่าต้องเลิกใช้ชีวิตแต่ใช้ของให้มันคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นเลือกปิดก๊อกบางส่วนที่ยังมีอยู่มาจัดการดูแลเขาในมุมที่จัดการได้ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและสิทธิมนุษยชนยังมองว่านั่นคือการจัดการที่เรากำลังมองหาแก้ปัญหาตรงในพวก single use หรือพวกพลาสติกอายุสั้นที่ใช้แล้วทิ้งเนี่ยตรงหัวก๊อกเนี่ยมันเป็นปริมาณมากไหมครับหมายถึงว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เยอะไหมไอ้พวก single use พลาสติกอย่างเงี้ยจริงๆอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจเพราะว่า data เรื่องว่าแบบเฮ้ยเรามีพลาสติกขนาดไหนนู่นนี่นั่นอันนี้เป็นอีกหนึ่งปัญหาในการแก้ไขปัญหาเลยนะคะว่าสถาบันนึงบอกเลขหนึ่งอีกสถาบันหนึ่งบอกอีกเลขหนึ่งการเข้าถึงตัวเลขแบบนี้ยากมากๆแต่ว่ามันมีงานวิจัยอันนึงที่ทางจุฬาลงกรณ์เขาเคยpublish ออกมาเขาตีพิมพ์ออกมาเนอะว่าอยู่ที่เกือบ 50% เลยนะคะของพลาสติกตอนนี้ที่ถูกผลิตออกมาเป็น single use plastic คือมันมีดาต้าขายง่ายอะเนอะแม่เม็ดพลาสติกอะค่ะ 100% ครับ 40% นะคะคือบรรจุภัณฑ์พลาสติกใช่ที่เหลือก็จะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นน่ะเมื่อกี้เสร็จยังนะได้เลยเอาแม่เอาไปก็ไม่แปลกเพราะว่ามันใช้แล้วมันทิ้งไงมันก็เลยต้องผลิตเยอะผลิตใช่ดังนั้นน่ะขอ
ทำความเข้าใจกับความหมายว่า single use plastic คืออะไรนะก็เหมือนที่แยมเล่าเมื่อกี้อะค่ะหมิวเคยมีคำถามตอนทำแบรนด์ออดิตมีน้องๆเล็กๆเขาก็แบบใส่ซื่อนะเขาก็ถามว่าพี่แล้วถ้าหนูซื้ออาหารเช้าอะค่ะที่ใส่ในกล่องอะแต่หนูกินหลายวันนะหนูแกะกินเนี่ยวันละช้อน2 ช้อนมันใช้ได้ตั้งหลายวันมันถือเป็น single use ไหมคะดังนั้นน่ะเราเลยบอกน้องนั่นแหละว่าการเป็น single use อะมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ผู้บริโภคใช้อย่างไรแต่อยู่ที่วัตถุประสงค์ของการผลิตอะตั้งใจว่าจะผลิตให้มันเป็นอย่างไรซึ่งผู้ผลิตอะก็คือตั้งใจให้มันใช้แล้วทิ้งนั่นแหละเพื่อความสะดวกสบายรองรับความการบริโภคในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นน่ะเราเลยมองว่าสิ่งเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าด้วยอัตราการผลิตที่มันก็สูงมากๆคือ 40% เนาะแล้วก็ด้วยพฤติกรรมผู้บริโภคที่เราเรียกว่าวิกฤตของความสะดวกสบายด้วยเหมือนกันเนาะก็คือเราก็อาจจะเสพติดการที่แบบบริโภคไวหรือว่าแล้วตลาดก็รองรับความต้องการนี้หรือพฤติกรรมนี้ของผู้บริโภคด้วยมันเลยทำให้ทั้งระบบอะค่ะมันไม่มีความยั่งยืนเมื่อกี้ที่แยมพูดเรื่องการปิดก๊อกน้ำอะค่ะอันนี้ขอเสริมนิดนึงว่าก็คือเวลาที่เรานึกภาพว่าเราอยู่ในครัวเนาะแล้วก็เปิดน้ำทิ้งไว้น้ำล้นอ่างมันมีการเราจะทำยังไงระหว่างการไปเอาช้อนชาวิทน้ำวิทน้ำช้อนชามีอยู่ในครัวพอดีวิทน้ำออกหรือเราปิดก๊อกอันนี้อยากให้ทุกคนทางบ้านตอบไปด้วยกันนะคะว่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรซึ่งเรารู้สึกว่าเรามั่นใจว่า 100% น่ะทุกคนก็ต้องด้วยอัตโนมัติเนาะทุกคนก็ต้องเลือกที่จะปิดก๊อกเนาะดังนั้นน่ะการที่เราบอกให้คนเอาช้อนชาวิทน้ำอ่ะคือการที่บอกให้ประชาชนน่ะลดใช้ซิงเกิลยูสเธอลดพกแก้วเธอขอความร่วมมือเธอขอความร่วมมือซึ่งการที่ผู้บริโภคทำตามเป็นเรื่องดีนะคะอันนี้เป็น practice ที่ดีมากพวกเราก็ทำใช่พวกเราก็ทำแต่ว่าการที่ภาครัฐหรือว่าผู้ผลิตบอกให้ประชาชนทำอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้ไปดูว่าต้นตอก๊อกที่มันรั่วมา 40% ของเม็ดพลาสติกที่ทำบรรจุภัณฑ์คืออะไรโดยที่ไม่ได้ไปคำนึงถึงส่วนนั้นอ่ะอันเนี้ยก็ถือเป็นวิกฤตมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะในเวทีสนธิสัญญาในเวทีเจรจาสนธิสัญญาพลาสติกโลกอะค่ะ Greenpeace เราก็เลยอยากขอไปสุดทางก็คืออยากให้มีการลดการผลิตพลาสติก 75% ภายในปี 2040แล้วถามว่าตัวเลขนี้มาจากไหนดูเยอะนะหมายถึงทั้งโลกหรือว่าเฉพาะทั้งโลกค่ะทั้งโลกเลยเราไปการผลิตพลาสติกไป 75% เอาตัวเลขนี้ภายในปี 2040ด้วยปีนี้ปีอะไรนะ25ก็อีก15ปีอีก15ปีลดให้ได้ 75% เยอะมากก็คือตัวเลขนี้อะค่ะเรามีการทำการรีเสิร์ชข้อมูลอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็พบว่ามันก็มีงานวิจัยนึงที่เขาระบุว่าการที่เราจะสามารถลดมลพิษพลาสติกได้อะค่ะจำเป็นที่จะต้องลดมลพิษพลาสติกให้ได้ 75% ภายในปี 2050ของเขาใช้เลข 2050แต่ว่าเราก็คำนึงถึงว่าตัวรายงานนี้ยังไม่ได้คำนึงถึงในเรื่องของความเสียหายทางสิ่งแวดล้อมยังไม่ได้รวมต้นทุนทางสุขภาพไม่ได้รวมต้นทุนที่มันเป็นปัจจัยอื่นๆในทางสังคมและวัฒนธรรมเราเลยมองว่าเพื่อที่จะให้ทุกคนไปสุดทางแล้วก็ให้มันมีความเข้มแข็งหรือว่ามันมีเป้าหมายตรงๆอะค่ะเราขอที่ 75% ภายในปี 2040เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าถ้าเราไปแตะเลขตรงนี้ได้อะค่ะระบบนิเวศหรือว่าสิ่งแวดล้อมมันจะได้รับการปกป้องที่มันทันท่วงทีแล้วก็มันมีระดับของพลาสติกที่มันลดลงอย่างมีนัยสำคัญแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะไปถึงเป้านี้ได้นะคือเราก็เข้าใจนะคะว่าประเทศหลายๆประเทศมันก็มีเงื่อนไขในประเทศของตัวเองเนาะมันมีประเทศที่ร่ำรวยมีประเทศที่กำลังพัฒนาหรือว่าประเทศที่ยังมีปัจจัยอื่นๆนะคะดังนั้นเราเลยมองว่าการวางเป้าหมายคือการมีเป้าหมายและมีกรอบเวลามันเป็นสิ่งสำคัญที่จะ
ทำให้เราสามารถกำหนด direction ของประเทศนี้ได้ว่าเราจะมุ่งไปทางไหนแล้วเราก็อาจจะมีช่วง transition นะคะที่เป็นภายในกี่เปอร์เซ็นต์ภายในปีนี้กี่เปอร์เซ็นต์ภายในปีนี้ก็คือเป็นขั้นตอนของการพัฒนาที่มุ่งไปที่ว่าสุดท้ายแล้วเราอยากที่จะเห็นว่ามลพิษพลาสติกมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญและมันมีความยั่งยืนภายในประเทศของเราซึ่งมันก็เป็นกระบวนการที่เราก็ได้สร้างระบบต่างๆเหมือนที่เยี่ยมบอกก็คือระบบการใช้ซ้ำหรือว่าสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเพื่อมารองรับให้พฤติกรรมผู้บริโภคได้ลดพลาสติกโดยที่มีมองว่าเราอยากจะให้ผู้บริโภคทุกคนลดพลาสติกโดยที่คนนั้นไม่ได้ต้องอินเรื่องสิ่งแวดล้อมนึกออกไหมณตอนนี้เวลาเราพูดถึงเรื่องการใช้ซ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะอยู่ในกลุ่มคนสายกรีนเล็กๆคนสายกรีนแฟนคลับต้องกินกรีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เรามองว่าระบบที่ดีค่ะโครงสร้างที่ดีคือโครงสร้างที่ทำให้ทุกคนที่ไม่ต้องรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ต้องอินอะไรเลยก็ได้เขาลดใช้ชีวิตได้ตามปกติใช่แล้วก็สิ่งนี้ก็คือมีทั่วถึงทุกพื้นที่ทั้งในเมืองในต่างจังหวัดหรือในพื้นที่ต่างๆเพื่อให้ทุกคนนะคะได้เข้าถึงอย่างเท่าเทียมอย่างนี้ค่ะอยากเสริมประเด็นนี้นิดนึงหลายคนอาจจะมองว่าโครงสร้างพื้นฐานทุกคนเข้าถึงมันต้องลงทุนอะไรเยอะแยะไหมนะอันนี้ขอยกตัวอย่างแค่กิจการเดียวก่อนเลยละกันก็คือเช่นกิจการร้านกาแฟตอนนี้มันมีร้านกาแฟที่หลายครั้งก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยยอดขายเราแบบเป็น100 ล้านแก้วต่อปีใช่ไหมคะถ้าเราลองแค่ imagine ว่าถ้าคุณเข้าไปนั่งทานในร้านแล้ววันนี้คุณตั้งใจจะนั่งทานในร้านอยู่แล้วไม่ได้จะไปไหนเขาเสิร์ฟคุณด้วยแก้วที่ล้างได้นั่นพลาสติกลดไปแล้วขนาดไหนแล้วคำถามคือหลายคนก็จะบอกว่าโหถ้าเราต้องมานั่งใช้ชีวิตไม่มีพลาสติกด้วยเราลำบากแย่เลยมันน่าจะต้องไม่สะดวกสบายแต่ถ้าเราจะเข้าไปนั่งกินกาแฟอยู่ในร้านอยู่แล้วแล้วเขาก็เสิร์ฟมาด้วยแก้วที่ไม่ใช่พลาสติกยังอยากจะถามกลับเหมือนกันว่าเราไม่สะดวกสบายเพิ่มขึ้นตรงไหนหรือเปล่าถ้าคำตอบคือไม่ใช่ค่ะนั่นแหละคือระบบที่เรากำลังตามหาให้คุณใช้ชีวิตลดพลาสติกได้โดยที่ไม่ได้ต้องพกแก้วไปเองหอบสัมภาระอะไรไปหรือว่าต้องปฏิเสธพลาสติกเพราะมันไม่ได้ถูกหยิบยื่นพลาสติกมาตั้งแต่แรกแค่นั้นก็ไม่ต้องไปลงทุนกับระบบอะไรมากมายแค่นั้นก็สามารถลดได้เยอะแล้วเหมือนกันถูกต้องค่ะโครงการ Bottle Free Seas เลยก็ได้อันนี้ยังว่าเห็นภาพชัดแล้วมันดูง่ายเพราะว่าเราไปติดตั้งจุดเติมน้ำในกทมค่ะ10 จุดหลายคนก็แบบโห10 จุดจะได้อะไรใช่ไหมคะแต่ว่าหลังจากที่เราติดตู้ไปแล้วเราไม่ได้ติดพร้อมกัน10 ที่ด้วยเราแบบว่ามันก็ต้องมีวิธีการที่ไหนพร้อมก็ติดที่ไหนพร้อมก็ติดภายในปีเดียวให้เดาว่าเราลดขวดไปได้กี่ขวดจากตู้น้ำแค่10 ตู้50,000น้อยจังถึงล้านไหมถึงล้านเกินล้านใช่ค่ะแล้ว1จากคนที่ก็เคยทำโครงการรีไซเคิลมาก่อนก็คือพี่ๆทะเลปอดเศษอวนใช่ไหมคะ1เราไม่ต้องเสียหยาดเหงื่อแรงงานในการที่จะแยกขยะแยกฝาขวดแยกสลากหรือแยกอะไรเลยเพื่อเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลแค่เราเนี่ยหยิบขวดน้ำขวดนึงไปแล้วก็ไปเติมน้ำนั่นคือลดพลาสติกไปแล้วถ้าขวดทั้งขวด1 ขวดแต่ถ้ามาแยกชิ้นพลาสติกจริงๆ3 ชิ้นจริงๆควรจะคูณ3ด้วยซ้ำไปควรจะคูณ3ด้วยซ้ำเพราะว่าฝาก็ชิ้นหนึ่งสลากก็อีกชิ้นหนึ่งแถมคนละประเภทพลาสติกกันด้วยแถมคนละประเภทพลาสติกกันด้วยได้รีไซเคิลรวมกันด้วยใช่ค่ะเราก็เลยมองว่าเนี่ยเป็น1 ตัวอย่างเลยที่โครงสร้างพื้นฐานที่เรากำลังมองหาเพื่อให้คนมาลดพลาสติกแต่ยังสามารถดำเนินชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกด้วยแล้วถึงของกทมค่ะมันจะเป็นการฟรีก็จริงแต่อันนี้เราก็มองในมุมของผู้ผลิตด้วยเนาะว่าแต่มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องฟรีเสมอไปหรือเปล่าโอเคแม้ว่าเราจะมองว่าน้ำก็คือสิทธิมนุษยชนเนาะในการเข้าถึงแต่ในเมื่อตลาดตอนนี้มันเป็นแบบนี้งั้นเราจะแอพพลายมันเข้ากันกับกลุ่มธุรกิจได้ยังไงหรือว่าเราจะขายน้ำด้วยการเติมตู้เติมน้ำจริงๆตอนนี้มันก็มีตู้หลายประเภทเนาะที่ตู้กาแฟอัตโนมัติมีอะไรหลากหลายแต่ตอนนี้มันก็ยังจะมีการใช้เป็นแก้วของเขาแต่เรามีใช้ความสามารถของมนุษย์ในการทำได้ไหมว่าในอนาคตเราเอาแก้วเราไปเติมเองได้หรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันก็มีการทำให้มันวนกลับไปใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือยังคิดว่า
เราแอพพลายสิ่งที่เรามีอยู่แล้วตู้เติมน้ำจานชามช้อนซ่อมอะไรที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยระบบใช้ซ้ำแล้วก็ล้างต่อไปอย่าเพิ่งให้เขาถูก แทนที่ด้วยพลาสติกเราใช้ครั้งเดียวแต่บางอันถ้ามองว่าโอ้โหอันนี้มันยังเป็นความท้าทายอยู่ยังเป็นจุดบอดอยู่หรือว่าเราจะเอานวัตกรรมเอาความรู้ความสามารถของมนุษย์เราเนี่ยมาใช้แก้ปัญหาตรงนั้นเพื่อลดพลาสติกยังคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะหลายๆครั้งเนี่ยตอนนี้ทั้งงบประมาณเราก็ดีนโยบายของเราก็ดีเนี่ยบางทีมันอาจจะมุ่งเน้นไปในมุมของการเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนพลาสติกไปเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นเทคโนโลยีแปลกๆใหม่ๆใช่ไหมคะหรือแต่ว่าจริงๆแล้วนวัตกรรมการลดเนี่ยเป็นอีกอันนึงเลยที่น่าสนใจซึ่งตอนนี้งบประมาณประเทศที่ออกมาไม่มีงบประมาณไปสู่เรื่องการลดหรือการ prevention เลยแม้แต่บาทเดียวนะคะเงินส่วนใหญ่ไปลงกับลดขยะแล้วก็เกิดการจัดการขยะไม่ใช่ลดขยะหมายถึงว่ารถเก็บขยะรถนั่นแหละรถเก็บขยะถูกต้องแล้วประมาณไปลงตรงนั้นหมดไปลงตรงนั้นแล้วก็การจัดการขยะที่ปลายทางนะคะตอนที่เขาเป็นขยะแล้วน่ะฉะนั้นยำเลยมองว่าทั้งการคงอยู่ในสิ่งที่เรามีสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่ตอนนี้มันยังเป็นความท้าทายบวกกับทรัพยากรประเทศไม่ว่าจะเป็นงบประมาณหรืออะไรถ้ามันลงตรงกระบวนการที่เราต้องการให้มันเกิดการลดขึ้นได้เนี่ยยังมั่นใจมากๆเลยถ้ามั่นใจในภาครัฐของเรามั่นใจในผู้ผลิตของเราด้วยนะร้านขายเครื่องสำอางร้านขายเครื่องสำอางตอนนี้ยี่ห้อนึงเริ่มมามีเซกชันที่เป็นรีฟิลแล้วที่เราสามารถไปกดสบู่ไปกดนู่นนี่นั่นมาใช้ได้เนี่ยยังว่ามันเป็นจริงๆภาคธุรกิจก็เริ่มปรับตัวแล้วเนาะภาครัฐจริงๆก็อยากที่จะให้เกิดการลดเรายังคิดว่าถ้าเรามุ่งไปเลยแล้วเราไม่เขาเรียกอะไรไม่เขวเฮ้ยว่าเราจะไปลดหรือเราจะต้องทำให้มันกลับหรือเราจะยังไงดีเนี่ยยังคิดว่าเราไปถึงได้นะแน่ๆเพิ่มระบบของสร้างระบบของการเติมการใช้อะไรที่มันหมุนเวียนที่ไม่ได้หมายความว่าคือการรีไซเคิลเท่านั้นตอนนี้เวลาเราพูดถึงอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าหมุนเวียนปั๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ป๊อปขึ้นมาในหัวทุกคนเลยก็น่าจะเป็นรีไซเคิลแต่จริงๆการหมุนคำว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนที่เราพูดถึงตอนนี้อะค่ะจริงๆมันมีการหมุนตั้งหลายแบบยังไม่ต้องให้มันไปถึงขยะก็ได้ค่อยหมุนใช่ไหมถูกต้องแล้วถ้าเรามองในมุมของคนน่าจะเคยเห็นไอ้สามเหลี่ยมการจัดการขยะจริงๆกว่าจะไปถึงรีไซเคิลอะค่ะมันต้องมีทั้ง reduce reuse มี repair มีอะไรอีกเป็นไปหมดเลยถ้าเราไปลงความตั้งใจของเราในบน3อันบนนั้นน่ะยังคิดว่ามันไปได้เพราะเนี่ยเมื่อกี้ที่แยมพูดมาก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากเลยเนาะติดเครื่องเติมน้ำ10 ตู้ 10 ตู้เองและในจังหวัดเดียวเองคือกรุงเทพลดแค่ปีเดียวด้วยลดไปได้ตั้งเป็นล้านขวดตอนนี้2 ล้านกว่าแล้วเพราะมันก็2 ปีแล้วโอ้จินตนาการภาพขวดน้ำพลาสติก2 ล้านขวดครับว่ามันหายไปจากโลกนี้แล้วลองคิดดูว่าถ้าเรามีทั่วประเทศไม่ว่าจะฟรีไม่ฟรีไม่รู้นะแต่ถ้าเรามีระบบแบบนี้ทั่วประเทศเรามองข้ามว่าทำไมน้ำประปาเราดื่มไม่ได้ไปด้วยหรือเปล่าครับก็ด้วยแต่อันนั้นก็อีก1 EP เลยนะหรือถ้าแค่น้ำประปาเราสามารถดื่มได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยถูกต้องค่ะใช่ไหมครับย้อนความไปอีกทีนึงเราเคยมีเขาเรียกว่าโรดแมปเหรอในการลดพลาสติกนะครับว่าจะลดพลาสติก7 ชนิดนี้นะครับออกมาสวยงามประกาศออกมาจากหน่วยงานภาครัฐเลยนะครับแต่ภาคบังคับใช้ก็ยังไม่เห็นอยู่ดีในร้านสะดวกซื้อบางร้านที่อยากจะร่วมก็ร่วมบางร้านที่ไม่ร่วมก็ไม่ร่วมในตลาดอะไรต่างๆก็ยังเห็นกล่องโฟมเห็นหลอดเห็นแก้วแบบบางเห็นถุงพลาสติกหูหิ้วอยู่ดีนะครับเราก็เลยไม่แน่ใจว่าการประกาศออกมาของความร่วมมือมันจะเอฟเฟกต์ก็ได้แค่ไหนนะครับก็ขออนุญาตขัดจังหวะนิดนึงครับผมจะชวนทุกคนมาเล่นเกมแยกขยะกันครับนี่ถ้าใครกำลังคิดว่าการเรียนรู้เรื่องการแยกขยะเป็นเรื่องยากนะครับดูแบบซับซ้อนจังเลยลองเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ผ่านการเล่นเกมนะครับนี่คือ Waste War เกมการ์ดแยกขยะครับที่เรารวบรวมขยะในชีวิตประจำวันของคนไทยเราที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยนะครับเอามาอยู่ในเกมนี้รวมถึงประเภทของถังขยะประเภทต่างๆรับรองว่าเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยนะครับทั้งสนุกลืมไปเลยว่ากำลังเรียนรู้เรื่องการแยกขยะอยู่แต่ว่าพอจบเกมปุ๊บจะจำขยะประเภทต่างๆและนำไปแยกในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนครับผมเกมนี้เหมาะกับทั้งครอบครัวทั้งสถานศึกษาโรงเรียนมหาวิทยาลัยนะครับไปจนถึงเอาไปเล่นกันในออฟฟิศก็ได้นะครับเป็นกล่อง
เล็กๆสวยๆขนาดพกพาไปเล่นได้ทุกที่เลยนะครับกล่องนี้ทำจากพลาสติกรีไซเคิลด้วยนะครับออกแบบเกมนี้โดยก้องกรีนนะครับและควอลี่นะครับผมราคา555 บาทครับจำง่ายๆ555แต่ว่าถ้าคุณแคปหน้าจอนี้นะครับและกรอกโค้ดส่วนลดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับก็รับส่วนลดไปเลยครับสามารถทักมาได้ครับที่ Line @green ใจ shop นะครับหรือว่าจะให้พวกเราไปจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปเกมการ์ดแยกขยะที่ออฟฟิศคุณที่มหาวิทยาลัยที่อีเวนต์ก็ทักมาได้เช่นกันครับทำให้เรื่องการแยกขยะเป็นเรื่องสนุกและเข้าใจง่ายมาเล่นเกมกันนะครับเดี๋ยวคนฟังเนี่ยตอนนี้ก็เดี๋ยวน่าจะมีคำถามและคอมเมนต์มาแน่เลยเป็นคอมเมนต์อีกหนึ่งอันที่ยอดฮิตมากที่พี่ก้องเจอบ่อยมากเลยนะครับคุณมารณรงค์ให้เราลดใช้พลาสติกไม่รับถุงพลาสติกขายถุงพลาสติกอย่างนี้นายทุนได้ประโยชน์สิมีความคิดเห็นกับความคิดนี้ยังไงอะแยมยังมองว่าต้องลองมองเรื่องนี้เป็น2อันก่อนละกันอันนี้ขอให้แฟกต์ก่อนครับหนึ่งในวิธีการที่ช่วยแก้ไขปัญหามลพิษพลาสติกได้ดีที่สุด1อันเลยอะค่ะเรื่องการลดขอให้ไม่ใช้ถุงพลาสติกเนี่ยมันก็จริงๆเข้าขายเหมือนการแบนถุงพลาสติกนิดนึงเหมือนกันถูกไหมคะคือการลดใช้ไปเลยล่าสุดเพิ่งมีสตั๊ดดี้ออกมาวันที่19มิถุนายนนี้เลยเนาะว่าจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียแล้วก็เดลาแวร์เขาบอกว่าเขาเอาไปศึกษาวิจัยการทำคลีนอัพในสถานที่ที่มีกฎหมายออกมาบอกว่าให้แบนพลาสติกถุงพลาสติกเนาะเขาศึกษาตั้งแต่ปี2017ถึง2023พบว่าในชายหาดเนี่ยถุงพลาสติกหายไปมากที่สุด 47%ฉะนั้นเราต้องพูดก่อนว่าโอเคการที่มาบอกให้คนช่วยลดใช้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นวิธีการที่มีผลeffective อันนี้ต้องมองมุมนึงก่อนแต่มีแต่ก่อนนะทีนี้ถ้าเรามองในมุมที่ว่าคนที่ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันทีนะว่าใครเป็นคนก่อมลพิษก่อนเนาะถ้าสมมติว่าเรารณรงค์ไปแล้วแล้วเรามองว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมดีต่อโลกจริงๆก็ดีต่อสุขภาพของมนุษย์เองด้วยเพราะว่าพลาสติกเองก็มีสารเคมีใช่ไหมคะเราบอกแล้วว่าหยุดใช้แต่ถ้าคุณเลือกที่จะใช้ตั้งคำถามกันก่อนนะด้วยกันเองงั้นคุณเป็นคนแบกคอสนี้ไหมแบกรับคอสนี้หรือเปล่าเนาะอันนี้ตั้งคำถามแรกซึ่งเยี่ยมคิดว่าอันนี้มันไม่มีคำตอบที่เป็นคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะจริงๆหลายๆประเทศก็ทำไม่เหมือนกันในหลายๆประเทศถ้าเขามองว่าใช่ถ้าคุณเลือกที่จะใช้ถุงพลาสติกซึ่งเรามองว่าพลาสติกคือมลพิษคุณเลือกที่จะก่อมลพิษคุณก็ควรที่จะมาดูเรื่องค่าความเสียหายของสิ่งแวดล้อมหรือนู่นนี่นั่นหรือเปล่าในบางพื้นที่เขาคิดแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ในบางพื้นที่เขาก็มองอีกมุมหนึ่งเหมือนกันเขาก็มองว่าเฮ้ยแต่ว่ามันควรจะเป็นผู้บริโภคหรือเปล่านะที่มาแบกรับสิ่งนี้ไม่มีออปชันให้เขาหรือเปล่าหรือว่าจริงๆคนที่มาควรเป็นคนดูแลสิ่งนี้จ่ายค่าก่อมลพิษควรจะเป็นผู้ผลิตในบางพื้นที่มันก็เลยมาในมุมที่จ่ายค่าถุงแล้วเงินนั้นไปเข้าอยู่ในกองทุนที่เป็นกองทุนที่ตั้งเอาไว้เพื่อมาแก้ไขปัญหาหรือว่าชดเชยเรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะฉะนั้นถ้าถามแยมในตอนนี้ในประเทศไทยนะคะหนึ่งการที่ห้างร้านเขาเข้ามามีส่วนร่วมในการลดเนี่ยส่วนตัวเราเห็นเราเห็นใจเขานะแล้วเราเห็นด้วยกับเขาด้วยว่านั่นคือเขาพยายามที่จะขานรับนโยบายที่ภาครัฐขอความร่วมมือว่าเอ้ยคุณแจกเยอะอ่ะคุณช่วยหยุดแจกได้ไหมแต่ในขณะเดียวกันค่ะเขาก็ต้องมีลูกค้าที่ต้องการใช้น่ะวิธีที่เขาทำได้มันเลยเป็นวิธีนี้ประกอบกับตอนนี้ประเทศไทยเรายังไม่ได้มีกฎหมายนโยบายหรือการพูดคุยว่าถ้าเงินไม่ไปที่เจ้าของธุรกิจจะไปที่ไหนมันยังไม่มีกลไกในการที่จะพูดคุยเรื่องนี้ว่าเงินควรไปตรงไหนอะค่ะฉะนั้นนี่ก็คงจะเป็นหนทางที่เขาทำได้ในตอนนี้ที่จะต้องขานรับภาครัฐด้วยให้ลดแต่ในขณะเดียวกันก็อยากจะให้ลูกค้าเขามีทางออกและทางเลือกเนาะฉะนั้นสรุปสำหรับแยมนะมันไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดผู้บริโภคจะคิดแบบนั้นก็ได้ว่าเงินมันเข้าอย่างนี้เขาก็ต้องดีขึ้นสิแต่จริงๆเราก็อาจจะต้องกลับมามองด้วยหรือเปล่าว่าถ้าเรามาพูดในมุมของสิ่งแวดล้อมบ้างอะไรบ้างเราในฐานะผู้บริโภคหรือในฐานะประชาชนหรือในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเรามามีส่วนร่วมตรงนี้ได้ยังไงบ้างวันไหนที่ลืม
ก็อาจจะต้องเสียเงินซื้อถุงพลาสติกไปแต่ถ้าอย่างนั้นแล้วแทนที่เราจะบอกว่าถุงพลาสติกต้องฟรีวันหลังเราพกถุงถ้าที่บ้านมีอยู่เป็น10ถุงมากันดีไหมแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าพอมันเป็นแบบนี้แล้วเราหยุดอยู่ที่ตรงนี้แล้วเราก็มาคุยกันต่อว่าจริงๆแล้วในอนาคตถ้าจะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากกว่านี้เราทำให้มันเป็นแบบไหนกันดียังมองว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านตอนนี้ที่เราไม่มีกลไกอะไรมารองรับเรื่องนี้เลยอ่ะการที่คนพยายามจะเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าฟีดแบ็กกันได้แล้วไปข้างหน้าด้วยกันในมุมที่ทุกคนแฮปปี้มันเคยมีร้านกาแฟเนาะยักษ์ใหญ่พอร้านกาแฟยักษ์ใหญ่อันเนี้ยงดรับแก้วหรือว่าให้เป็นลดราคาส่วนลดของคนที่เอาแก้วไปใส่กาแฟเองจะได้ไม่ต้องใช้แก้วพลาสติกใช่เราจะเห็นเลยว่าทุกร้านอ่ะหลายๆร้านในประเทศไทยอ่ะก็คือปฏิบัติตามใช่พอเลยเนี่ยคือแรงกระเทือนแรงกระเพื่อมที่ส่งผลกระเทือนไปทั้งสังคมเนาะเพราะมันอาจจะเป็นความมั่นใจว่าเฮ้ยลูกค้าเอานี่หว่ามันได้เรารู้สึกว่าเนี่ยคือการที่คุณเป็นผู้นำที่สร้างการเปลี่ยนแปลงซึ่งเรามองว่าภาคธุรกิจอ่ะสามารถที่จะทำได้เลยเป็นได้เลย INC 5.2 เดือนสิงหาคมใช่ไหมครับ5 ถึง 14 สิงหาคม5 ถึง 14 สิงหาคมที่จะถึงนี้แล้วเราก็อยากจะให้มันได้ข้อสรุปสักทีเป็นครั้งสุดท้ายสักทีเนาะประชาชนที่ดูอยู่ก็ได้รับรู้แล้วว่าปัญหาของพลาสติกมีมากมายเหลือเกินทำยังไงได้บ้างครับควรจะต้องติดตามการเจรจานี้หรือว่าเราจะส่งเสียงหรือว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างครับมีค่ะGreenpeace เราทำ petition นะคะเพื่อที่จะรวบรวมเสียงจากทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งpetition ก็อยู่ที่ www.greenpeace.or.th นะคะก็petition อันนี้ค่ะเราอยากที่จะอย่างที่บอกว่ารวบรวมเสียงจากทุกคนนะคะเพื่อที่จะไปนำเสนอให้กับภาครัฐเพื่อที่จะให้รับรู้ว่ามันไม่ได้มีแค่หมิวหรือแยม EJF หรือ Greenpeace ที่คิดแบบนี้ก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ Greenpeace ได้ไปส่งเสียงได้ไปส่งเสียงนี้ได้ต้องก่อนที่จะไปด้วยป่ะใช่ค่ะโอเคก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมีแบ็กอัพนะประชาชนชาวไทยรอคอยอยู่นะครับใช่ค่ะอยากจะฝากช่องทางไหนหรือว่าอยากจะฝากประชาชนที่ฟังอยู่ไหมครับว่าเรามีส่วนร่วมยังไงได้บ้างไหมครับในฐานะคนทำงานด้านนี้มาสักพักหนึ่งคิดว่าเราไม่เคยเข้าใกล้โอกาสในการแก้ไขปัญหานี้ขนาดนี้แล้วเป็นในระดับที่อาจจะมีผลผูกพันทางกฎหมายด้วยซ้ำ once in a lifetime experience ฉะนั้นสำหรับเราเนี่ยเรามองว่าเราไม่ควรปล่อยให้โอกาสนี้มันหลุดมือค่ะแล้วอย่างที่บอกคือตอนนี้มันคือการต่อสู้ระหว่างกลุ่มประเทศด้วยแต่ในขณะเดียวกันกลุ่มประเทศที่เขาไม่ได้ต้องการให้มันเข้มแข็งเนี่ยมันมีอยู่น้อยเหลือเกินทำไมเราต้องแพ้อันนี้เป็นคำถามแรกที่อยากถามก่อนเนาะเราไม่เคยเข้าใกล้โอกาสที่จะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหามลพิษพลาสติกได้ขนาดนี้ทำไมเราถึงต้องยอมด้วยนะคะแล้วก็อีกมุมนึงคือหลายๆครั้งจากการทำงานประชาชนถูกเอามาใช้เป็นข้ออ้างว่าเพราะเราไม่พร้อมเราเลยไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อยากตั้งคำถามกับตรงนี้จริงๆว่าเฮ้ยประชาชนคนไทยเราเนี่ยไม่พร้อมขนาดนั้นเลยจริงๆหรอเฮ้ยคุณกำลังดูแคลนพวกเราเกินไปหรือเปล่านะเคยสื่อสารกับพวกเราแล้วหรือยังอันนี้ไม่ได้พูดถึงภาครัฐนะคะแต่พูดถึง narrative ทั่วไปเลยว่าเฮ้ยยังคิดว่าคนไทยทุกคนอ่ะอยากอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีอยู่แล้วเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศของเราเนี่ยมันดีขึ้นอยากมีสุขภาพที่ดีฉะนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำให้เขาเข้าใจได้ว่าประชาชนพร้อมหรือไม่พร้อมอ่ะส่งเสียงออกมายังคิดว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมาเดินประท้วงกันหรือว่าอะไรค่ะเรายังรู้สึกว่าประชาชนเนี่ยคือเสียงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะแล้วถ้าเราอยากให้ประเทศเป็นแบบไหนอะค่ะเราแน่นอนว่าสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้เสมอเนี่ย Sign Petition ของ Greenpeace ก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดเริ่มต้นและในการก้าวขาแล้วก็มีอีกหลากหลายวิธีเลยที่เราจะมาร่วมกันได้เนาะฉะนั้นโอกาสมันมาถึงแล้วก็อยากเชิญทุกคนมาติดตามพูดคุยถึงมันตั้งคำถามกับมันว่าเฮ้ยเราจะไปถึงจุด
มุ่งหมายกันได้ยังไง ครับ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องหยุดอยู่กับที่แก้ไขปัญหาไม่ได้แล้ว ครับ ถ้าเราคุยกันไปว่าเรากำลังจะไปข้างหน้าร่วมกันยังมั่นใจมากๆเลยว่าเราไปถึงได้ ประเทศไทยประชาชนพร้อม พร้อม อ่ะผมว่าคนที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นคนที่ใส่ใจกับปัญหาพลาสติกประมาณหนึ่งเลยแหละนะครับ เห็นปัญหาแล้วก็อยากจะมองเห็นทางออกแล้วถ้าคุณเบื่อกับการรณรงค์แบบ ใช้ถุงผ้ากันเถอะพกแก้วกันเถอะคุณอยากจะไม่ได้ใช้ช้อนชาตักน้ำออกจากซิงค์แต่อยากจะช่วยส่งเสียงเพื่อไปแก้ปัญหาตั้งแต่การรีก๊อกตั้งแต่ต้นทางเพื่อลดปัญหาพลาสติกเหล่านี้นะครับ เวทีนี้อย่างที่ทั้งสองคนบอกจริงว่าสำคัญมากๆนะครับแล้วก็คุณก็สามารถที่จะส่งเสียงได้นะครับเข้าไปแสดงเสียงได้สนับสนุนตัวแทนจากประเทศไทยนะครับให้ไปแสดงจุดยืนนะครับในโอกาสสำคัญนี้ได้นะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Greenpeace นะครับผมวันนี้เต็มอิ่มละนะครับเดี๋ยวเราคงจะมีข้อมูลเรื่องของการเจรจาสนธิสัญญาพลาสติกโลกนะครับหรือ INC เนี่ยมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับทั้ง3ช่องทางเลยพี่ก้องก็จะเป็นอีก1ช่องทางที่ช่วยเอามาเล่าด้วยนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับทั้ง2คนขอให้เดินทางไปเชียร์ด้วยใช่ไหมครับขอให้ได้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจและก็ตอบแทนกับสิ่งที่ทั้งสองท่านทำงานอย่างหนักมาด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ก้องด้วยค่ะ ขอบคุณนะครับ ที่ชวนมาคุยกัน ครับผม ขอณะ สู้ๆครับ ขอบคุณค่ะ สู้ๆด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังก้องกินกรีนทอล์กนะครับถ้าชอบฟังความรู้แนวคิดและการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อโลกจากผู้คนในหลากหลายวงการแบบนี้ก็ฝากกดติดตามได้ที่ช่องก้องกินกรีนในทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram และก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ